หนูเคยชอบคนคนหนึ่งจากภาพวาดอะแต่ไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลยนะทำไมอยู่ๆถึงรู้สึกชอบภาพในโปสการ์ดมากกว่าเดิมนะ ความรู้สึกแบบนี้ มันคืออะไรอะபுள்ளி சேர்ந்த ஓவியம் உள்ளம் சேர்ந்த காவியம்